สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพอกับสาวอยู่คนตัวกลมชแนลอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอยู่พามากินผัดมาม่าจ้ะผัดมาม่าทะเลมีกุ้งมีปูอัดมีลูกชิ้นปลาโอ้ยสาวอยู่ก็คิดยากใช่เนาะลูกชิ้นปลาจ้ะแล้วก็มีมือกรอบมาจากแซ่บๆน้ำสาวอยู่เป็นตาแซ่บแม่งจ้ะพี่น้องสีสันจัดจ้านแห้งจ้ะรสชาติเปรี้ยวหวานนะมือกรอบจ้ะมีกุ้งน้ำจ้ะจัดเลยลมพัดเย็นเย็นจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนจุดแดดนี่ฮ้อนเองหอนคักหอนแน่ด้วยจ้ะแมงวันนี่เนาะรุดฝนกับโบตกหลายจนเขาเหลืองเบิดเลยจ้ะโหถึงจะบ่ค่อยแดงจ้ะพี่น้องเผ็ดเอาเหลืองอยู่จ้ะกรุบกรุบแห้งดีเลยจ้ะมือกรอบกุ้งจ้ะอุ้ยรุดโหเผ็ดแห้งเลยจ้ะพี่น้องพริกติดอยู่ในเส้นพ
พริกเขือบอยู่ในเส้นหลายแห้งจ้ะโอ้สาวอิวเริ่มเผ็ดแห้งแล้วจ้ะพี่น้องแต่ยังแสบอยู่จ้ะตอนแรกว่าแต่บ่ค่อยเผ็ดปานใดโอ้ยที่นี่พอกินไปกินมาบกพริกเขือบในเส้นหลายแห้งจ้ะปูอันเน้นๆเลยจ้ะเผ็ดแห้งจ้ะ